เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วและในวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Cookie Run Break กับ Challenge ของ Cookie Rod Habanero Low Spec Diamond and Rainbow กันจะใช้เซตไหนเลเวลเท่าไหร่ที่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของโหมดปกติกันก่อนนะครับสำหรับ low spec ของโหมดปกติของ Cookie Rod Habanero นะครับผมจะมี2เซตนะครับผมที่ผมคิดมานะครับผมเซต A นะครับผมจะเป็นในส่วนของเซตที่ไม่ได้ใช้สมบัติรีเจนนะครับจะใช้เป็นคุกกี้เวล8เพชรเวล8แคนดี้เวล5นะครับผมสมบัติจะใช้เป็นลูกตุ้มแมกมาไข่ชุบและก็เครื่องบินนะครับผมส่วนเซต B ครับผมเซต B จะใช้เป็นคุกกี้เลเวล8เพชรเลเวล7แคนดี้เลเวล5นะครับผมแล้วก็ได้ใช้สมบัติเป็นลูกตุ้มแมกมาไข่ชุบแล้วก็สมบัติรีเจนอย่างหยดเพลิงบริสุทธิ์นะครับผมซึ่งหลายๆคนจะใช้เซตไหนนะครับผมก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดถ้าถามความเห็นผมจริงๆเนี่ยนะครับผมเซตที่เป็น low spec จริงๆเนี่ยนะครับผมมันคือเซต A นะครับผมเพราะว่าเซต A เนี่ยไม่ได้ใช้สมบัติรีเจนนะแต่ว่ามันจะเพิ่มเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วใช้แบบเพชรเวล7เหมือนกับตัวเซต B ไม่ได้เหรอคำตอบคือไม่ได้นะครับผมคือมันได้แหละนะครับแต่ว่ามันยากมากๆนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นตัวเพชรเลเวล7เนี่ยนะครับผมตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเสกออกมาตอนท้ายนะครับผมแล้วสัตว์เลี้ยงมันให้เลือดใช่ไหมนะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราต้องยื้อเก็บยากมากๆนะครับผมซึ่งยื้อคล้ายๆกับนมเบรกโยเกิร์ตเลยนะครับผมโคตรยากเลยนะครับผมเก็บเลือดไม่ได้ทีนะครับผมก็เลยงั้นตัดปัญหาเป็นเพชรเลเวล8ไปเลยแล้วกันนะครับผมมันก็จะกลายเป็นว่าเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ low spec ของตัว challenge ปกติของ Cookie Rod Habanero นะฮะโอเคนะครับผมสำหรับบทปกติก็จะประมาณนี้นะครับผมเรียกได้ว่าผ่านแบบมาล้านเดียวจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น low spec ที่ low spec จริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับในส่วนของโหมดยากกันดีกว่านะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของโหมดยากกันบ้างนะครับผมสำหรับเซต low spec rainbow ของโหมดยากนะครับผมจะใช้เป็นคุกกี้เลเวล14เพชรเลเวล11แคนดี้เลเวล5นะครับสมบัติจะใช้เป็นเครื่องยนต์ลูกตุ้มแมกมาแล้วก็สมบัตินมนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่านี่เป็นชาเลนจ์หนึ่งนะครับผมที่เป็นอุปสรรคทำให้ผ่าน low spec เรนโบว์ได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับผมเพราะว่า1เลยสเปคมันใช้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมทั้งตัวคุกกี้ที่เวลเยอะนะครับผมแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงเองที่เวลก็ต้องเยอะด้วยเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้เองนะครับผมตัวด่านเนี่ยยากมากๆนะครับผมให้เป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุดของโหมดยากเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบเล่นเป็นสายแคชชวลนะครับผมอาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับผมก็ถ้าให้ผมแนะนำทริคจริงๆก็คือต้องพยายามดูเยลลี่ครับนะครับผมดูเยลลี่ดูสกิลขวางดีๆนะครับผมว่า
มันใกล้ถึงตัวแล้วยังถ้าเกิดถึงตัวเราก็รีบกระโดดนะครับผมให้มันไม่ชนบนหัวหรือว่าชนตรงเท้าเรานะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทริคหลักๆของ Challenge โหมดยากนี้นะฮะแล้วก็นะครับผมในส่วนของตัวสมบัติเนี่ยถ้าใครที่มีสมบัติรีเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งหยดเพลิงหรือว่าตัวเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์นะครับผมจะสามารถเอามาใช้แทนสมบัตินมได้แล้วจะทำให้เพชรเนี่ยไม่ต้องอัพถึงเลเวล11นะครับผมจะใช้เป็นแค่เพชรเลเวล10ก็พอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็สามารถที่จะผ่านตัวเรนโบว์ได้นะฮะโอเคนะครับผมในส่วนของโหมดยากก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่ทำให้ผมปวดหัวที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดา low spec ที่ผมเคยทำมานะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองนะครับผมตัวด่านเนี่ยโหผมเล่นไปหลายรอบมากกว่าจะผ่านนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ